วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมสวนสุนันทาแต่เราจะไม่ได้มารีวิวห้องพักกันนะครับ เรามาทานข้าวเย็นกันที่นี่ ไปดูกันว่าที่นี่จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในโรงแรมวังสวนสุนันทาแล้วนะคะ โรงแรมนี้ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเลยนะคะ ติดถนนราชวิถีเนาะ วันนี้เราผ่านมาที่นี่นะคะ ก็แวะมาทานข้าวที่ชั้นล่างของโรงแรมกันสักหน่อยนะคะ โรงแรมนี้เนี่ยนอกจากจะมีบริการเรื่องของห้องพักแล้วเนาะ ก็จะมีห้องอาหารนะคะที่บุคคลภายนอกถึงแม้เราไม่ได้พักที่นี่ใช่ปะเราก็เข้ามาทานอาหารได้นะคะ แล้วก็ที่ชั้นบนเนี่ยก็จะมีบริการนวดแผนไทยเนาะ แล้วก็อบสมุนไพรด้วยค่ะ งั้นเรามาดูกันเนาะว่าวันนี้สั่งอะไรบ้างนะคะอันนี้เมนูแรกเนาะพะแนงหมูนะคะให้ชิมเลยไหม ชิมเลย ชิมเลยเหรอ ก็หน้าตาจัดมาแบบนี้เลยนะคะประดับตกแต่งมาแบบนี้เลยเนาะ น่ากินมาก น่ากินเนาะแบบสวยงามอยู่นะคะ ปะ ขอชิมก่อนนิดนึงอาหารที่นี่แทบทั้งหมดเลยนะคะเป็นอาหารไทยแล้วก็จะได้มาทานอาหารไทยในบรรยากาศแบบว่าชาววังเนี่ยค่ะลืมบอกไปนะว่าที่นี่นะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะเผื่อใครผ่านมาพาเด็กๆมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์อะไรอ่ะ พิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมของเก่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะคะสวนสุนันทาเนี่ยเป็นเขตพระราชฐานเก่านะคะก็จะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นั่นแหละนะคะเป็นรสชาติแบบผ่านแรงก็คือมีหวานนิดๆแล้วก็เค็มเผ็ดนะคะ เผ็ดมากไหมเด็กกินได้เปล่า อันนี้หรอเด็กไม่แนะนำอะอะไรเด็กแนะนำเมนูนี้ดีกว่าอันที่ 2เลย ถูกใจเด็กแน่นอนไข่เจียวหมูสับค่ะใหญ่ไม่ไหวอะอันนี้เราสั่งไม่ได้สั่งกับพิเศษเลยนะทำไมมันใหญ่ยังไม่รู้สั่งเป็นกับข้าวอะค่ะการจัดจานหรือว่าความสะอาดการบริการนะคะ ที่นี่เราก็เป็นมาตรฐานแบบโรงแรมเลยอะเราว่าก็ดีนะมันก็แบบเรียบร้อยดีอันนี้เราขอซอสพริกเข้ามาเพิ่มนิดนึงนะเผื่อเรานะแต่เดี๋ยวจะชิมไข่เจียวเฉยๆดูจริงๆความกรอบไม่ต้องเทแล้วแหละเพราะว่ารู้สึกว่ากรอบตั้งแต่ตอนหั่นแล้วเนาะไข่เจียวแบบไทยต่อเลยเรารู้สึกว่าเมนูที่3เนี่ยเป็นไฮไลท์ของการมาทานที่นี่เนาะน้ำพริกลงเรืองของที่นี่นะคะเป็นสูตรของพระวิมาดาเธอนะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นตำรับเก่าถ้าใครอยากมาลองชิมน้ำพริกลงเรือที่เป็นสูตรต้นตำรับอะไรนะลองมาทานที่นี่ดูเนาะใครไม่รู้จักพระวิมาดาเธอลองเซิร์ช Google นะคะท่านมีชีวิตอยู่ในสมัยรัชกาลที่5นั่นแหละนะแล้วก็เป็นคนในวังนั่นแหละนะคะที่มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับห้องเครื่องในสมัยนั้นด้วยนะคะดังนั้นความรู้เรื่องของอาหารเนี่ยก็แน่นอนต้องมีเยอะธรรมชาติของน้ำพริกลงเรือมันจะไม่ได้เผ็ดมากดีไม่ไหวแต่รสชาติที่ถูกต้องน้ำพริกลงเรือต้องแบบนี้นะคะวันนี้เราเป็นลักษณะแบบแวะมาเนาะแวะมาเบาๆนะคะก็เดี๋ยวขอตัวเราไปทานอาหารกันก่อนนะคะ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย